ลักษณะของคนกลุ่มที่เป็นออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยเป็นอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบสวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยกันครับว่าเป็นอย่างไรนะคือหลายๆคนเนี่ยก็สงสัยแล้วก็ได้ถามผมเข้ามาว่ากลุ่มนี้จริงๆแล้วเป็นอย่างไรนะเราก็เลยจะมาทำคลิปในการอธิบายกันทีนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้กันก่อนครับว่าคนที่วินิจฉัยได้ว่าคนคนนี้เป็นกลุ่มออทิสติกไหมเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าก็คือต้องเป็นแพทย์เท่านั้นนะคนอื่นเนี่ยพูดไม่ได้หรือว่าบอกไม่ได้นะครับอาจจะพูดได้แค่ว่ามีความเสี่ยงในการเป็นกลุ่มออทิสติกแต่จะบอกว่าคนนี้เป็นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ตอบไม่ได้ต้องเป็นแพทย์เท่านั้นเนาะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่จะทำให้เราเนี่ยเอาไปสังเกตได้ครับว่าคนคนนี้มีความเสี่ยงในการเป็นกลุ่มออทิสติกไหมโดยที่หากเขามีความเสี่ยงเราจะได้พาเขาไปพบแพทย์ได้เนาะก็เราจะมาเจาะลึกในฝั่งของกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยกันครับนะกลุ่มนี้เนี่ยมีหลายชื่อเรียกนะบางชื่อเรียกเนี่ยก็จะเรียกว่า mild autism นะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเล็กน้อยนะ mild ที่แปลว่าเล็กน้อยนั่นเองนะหรือบางคนอาจจะเรียกว่า level 1ก็ได้หรือว่า level 1ระดับ1อะครับนะอาจจะเรียกแบบนั้นก็ได้เทียร์1ก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะหรือบางคนเนี่ยอาจจะเรียกอีกคำหนึ่งเป็นศัพท์อีกคำหนึ่งครับที่สามารถใช้ได้เหมือนกันก็คือคำว่า high functioning autism นะก็สามารถใช้คำนี้ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันก็จะเป็นเข้าเกณฑ์เดียวกันครับนะทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกกันก่อนนะว่าคือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยด้วยความที่อาการเขามีเพียงแค่เล็กน้อยนะมันก็เลยทำให้สังเกตได้ยากหลายๆคนเนี่ยก็เลยไม่มีข้อมูลในการเอาไปสังเกตผมก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้เข้ามาครับว่าทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเอาไปสังเกตได้เนาะแล้วก็ต้องบอกแบบนี้กันก่อนครับว่าคนกลุ่มนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นความโชคดีเพราะว่าเขาเป็นน้อยเนาะคือในบรรดากลุ่ม Autism Spectrum Disorder นะครับหรือ ASD เนี่ยคือคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มอาการที่น้อยสุดแล้วเบาบางสุดแล้วแต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถึงว่าเขาโชคดีทั้งหมดนะใช่ในแง่ของความเป็นออทิสติกเนี่ยถือว่าโชคดีเพราะเขาเป็นน้อยไงแต่ในอีกแง่หนึ่งคือแง่ของความช่วยเหลือเนี่ยอาจจะไม่ใช่โชคดีนักเพราะว่าถ้าคนที่เป็นออทิสติกเยอะๆเนี่ยคนก็มองออกว่านี่คือออทิสติกนะเขาก็ได้รับการช่วยเหลือแต่ว่าคนที่เป็นคนกลุ่มนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือเพราะว่าคนเนี่ยมองไม่ออกว่าเขาเป็นออทิสติกบางคนเนี่ยไม่เชื่อว่าเป็นเด็กพิเศษด้วยซ้ำนะก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้รับการช่วยเหลือที่ล่าช้าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงทำคลิปนี้ขึ้นมานะเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยป้องกันการเข้าใจผิดแล้วก็จะได้รู้จักคนกลุ่มนี้กันเนาะจะได้เข้าใจกันครับนะแล้วก็จริงๆมันมีศัพท์อีกคำหนึ่งเดี๋ยวผมจะเสริมให้ท้ายบทก็คือคำว่า Asperger syndrome ก็คือมันเกี่ยวข้องกับคนกลุ่มนี้แหละอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังกันครับว่าจริงๆแล้ว Asperger syndrome กับ Autistic แบบระดับอาการเล็กน้อยเนี่ยจริงๆแล้วมันต่างกันอย่างไรเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันก่อนครับว่าจริงๆแล้วกลุ่ม Autistic คืออะไรเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกันก่อนครับเกี่ยวกับ Autistic โดยภาพรวมครับความหมายของ Autistic หรือว่าภาวะ Autism ในปัจจุบันนั้นหรือที่เราเรียกว่า Autism Spectrum Disorder หรือ ASD นั้นมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกคือคำว่า auto ซึ่งแปลว่า self ซึ่งหมายถึงว่าคนกลุ่มนี้นั้นมีการแยกตัวอยู่ตามลำพังในโลกของตัวเองเปรียบเสมือนกับว่ามีกำแพงใสหรือว่ามีกระจกเงามากั้นบุคคลเหล่านี้ออกจากสังคมรอบข้างออทิสติกนั้นตามเกณฑ์ปัจจุบันที่จิตแพทย์ใช้ในการวินิจฉัยนั้นเราจะเรียกว่าเกณฑ์จากคู่มือวินิจฉัยโรคทางจิตเวช DSM-5 หรือ DSM-5 ซึ่งระบุว่าออทิสติกนั้นจะมีระดับความรุนแรงออกเป็นทั้งหมด3ระดับด้วยกัน 1. กลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยหรือที่เราเรียกว่า mild autism กลุ่มอาการนี้นั้นหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปเพราะว่ามีความผิดปกติที่ไม่ชัดเจนดูก้ำกึ่งกับคนทั่วไปเลยบางครั้งคนทั่วไปอาจจะมองไม่ออกและไม่เชื่อว่าเป็นออทิสติกด้วยซ้ำเพราะอาการเห็นไม่ชัดเจนดูแล้วทำงานได้เรียนหนังสือได้เพียงแค่อาจจะติดขัดในเรื่องของการสื่อสารความไม่ยืดหยุ่นและทักษะสังคมซึ่งคนทั่วไปนั้นก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นที่นิสัยของเขามากกว่าและตัดสินว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนที่นิสัยไม่ดีได้กลุ่มที่2กลุ่มออทิสติกระดับอาการปานกลางหรือ moderate autism กลุ่มอาการนี้นั้นภาพรวมจะเห็นได้ชัดเจนและรุนแรงกว่ากลุ่มแรกแต่ว่ายังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติสามารถเรียนหนังสือได้แต่ว่าอาจจะต้องเป็นการเรียนร่วมหรือว่าอาจจะต้องได้รับการช่วยเหลือในการเรียนหนังสือเพิ่มเติมสามารถเรียนจนกระทั่งจบปริญญาตรีได้หากว่าเขาได้รับการช่วยเหลือโดยการที่จะบอกแนวข้อสอบหรือว่าใช้ข้อสอบพิเศษช่วยเหลือก็สามารถที่จะเรียนจบปริญญาตรีได้ในทางทฤษฎีกลุ่มที่3กลุ่มระดับอาการรุนแรงหรือว่า severe autism กลุ่มอาการนี้ก็คือจะมีอาการออทิสติกที่ชัดเจนมีพัฒนาการล่าช้าอย่างชัดเจนในทางทฤษฎีสามารถช่วยเหลือเต็มที่ได้เพียงแค่การช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวันเท่านั้นเพราะว่าคนกลุ่มนี้นั้นมีความล่าช้าในหลายเรื่องรวมทั้งอาจจะมีภาวะทางปกพร่องสติปัญญาร่วมด้วยส่วนใหญ่จะต้องมีผู้ดูแลอยู่ตลอดมีพฤติกรรมทำอะไรซ้ำๆอย่างรุนแรงหรือว่าอาจจะมีปัญหาด้านการสื่อสารอย่างชัดเจนทั้งนี้ในแต่ละประเภทของออทิสติกนั้นก็จะมีระดับความรุนแรงที่แตกต่างกันออกไปเช่นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยนั้นในแต่ละคนก็จะมีภาวะของออทิสติกที่ไม่เท่ากันถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยเหมือนกันก็ตาม
อาการความผิดปกติของกลุ่มออทิสติกนั้นเราจะแบ่งออกเป็นง่ายๆทั้งหมด3ด้านด้วยกัน 1. ด้านพฤติกรรมด้านพฤติกรรมนั้นจะมีพฤติกรรมที่ไม่ยืดหยุ่นทำอะไรซ้ำๆยึดติดหรือสนใจอะไรอยู่แค่บางอย่างฝืนใจหรือขัดใจไม่ค่อยได้ถ้าชอบอะไรก็จะหมกมุ่นแต่เรื่องนั้นดูเป็นคนใช้ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางในบางด้านคุยแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจมีวิธีคิดแบบเดียวกับหุ่นยนต์คือจะมองโลกเป็นขาวดำถูกผิดชอบคิดเข้าใจทำอะไรเป็นคำสั่งมองทุกอย่างเป็นความเป็นจริงเป๊ะๆหรือว่ามองทุกอย่างเป็นแฟกต์เป็นต้น 2. ปัญหาด้านการสื่อสารทางสังคมสำหรับในด้านนี้นั้นอาจจะมีความผิดในด้านการสื่อสารเช่นไม่สบตาพูดได้ล่าช้ากว่าวัยหรือว่า delay speed พูดตอบโต้โดยไม่รู้ความหมายหรือว่า echolalious พูดเป็นประโยคไม่ได้พูดได้สั้นๆบอกความต้องการไม่ได้พูดแต่ภาษาที่ตัวเองสนใจพูดภาษาต่างดาวพูดคุยคนเดียวกับเพื่อนในอุดมคติพูดแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจพูดไม่ชัดชอบใช้ภาษาทางการและจะต้องใช้ภาษาตรงๆหรือว่าอาจจะมีลักษณะของการพูดเสียงโมโนโทนเป็นต้น 3. ด้านทักษะสังคมและปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่บกพร่องสำหรับด้านนี้นั้นก็จะมีปัญหาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการอยู่ร่วมกับผู้อื่นและทักษะสังคมในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในทุกๆด้านเช่นชอบอยู่คนเดียวอยู่ร่วมกับผู้อื่นไม่เป็นไม่สามารถเรียนรู้ในสิ่งที่คนทั่วไปสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ในทางสังคมหรือเรียกง่ายๆก็คือไม่มี common sense ทางสังคมเพราะไม่เข้าใจกฎเกณฑ์และบทบาททางสังคมไม่เข้าใจกฎเกณฑ์มารยาทกาลเทศะทางสังคมดูมึนๆดูกวนๆตรงไปตรงมาไม่เข้าใจความสัมพันธ์และความรู้สึกของผู้อื่นไม่เข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของคนอื่นบกพร่องในเรื่องของการเห็นอกเห็นใจคนอื่นไม่เข้าใจสีหน้าแววตาอารมณ์ของผู้อื่นและตัวเองอาจจะไม่แสดงสีหน้าแววตาหน้านิ่งๆเข้าใจอะไรแต่ตรงๆสวมบทบาทสมมุติไม่เป็นต้นดังนั้นจึงสรุปได้ว่าออทิสติกในแต่ละคนนั้นจะเป็นลักษณะของออสเปกตรัมถึงแม้ว่าออทิสติกนั้นจะถูกแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นออทิสติกเพราะเข้าเกณฑ์ออทิสติกเหมือนกันก็ตามแต่ออทิสติกแต่ละคนนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปในลักษณะ100 คน100 แบบจึงไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้และออทิสติกนั้นในทางการแพทย์ปัจจุบันก็ยังไม่สามารถรักษาจนหายขาดได้แต่สามารถดีขึ้นจนใกล้เคียงคนทั่วไปได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับระดับอาการความรุนแรงของออทิสติกด้วยทั้งนี้ออทิสติกบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องอื่นๆร่วมด้วยเช่นมีปัญหาเรื่องของพฤติกรรมและอารมณ์มีปัญหาด้านประสาทสัมผัสหรือที่เราเรียกว่า sensory processing disorder เป็นต้นครับทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกแบบนี้กันก่อนครับว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาก็ได้รับการช่วยเหลือที่ล่าช้าหรือว่ายากลำบากเพราะด้วยความที่ว่าคนหลายๆคนเนี่ยก็ไม่รู้จักหรือว่าไม่มีข้อมูลในการเข้าใจคนกลุ่มนี้ก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีข้อมูลรู้จักคนกลุ่มนี้น้อยก็เลยอาจจะใช้มาตรฐานหรือว่าบรรทัดฐานของคนปกติทั่วไปในสังคมเนี่ยมาตัดสินคนกลุ่มนี้แล้วก็ไม่ได้มองว่าเขาเป็นออทิสติกเพราะด้วยความที่ว่าเราไม่รู้เราไม่มีข้อมูลก็จะมองว่าเขาเป็นคนปกติทั่วไปที่อาจจะแบบมีนิสัยที่ไม่ดีบ้างหรือว่าอาจจะมีอะไรที่แย่ๆบ้างอะไรแบบนี้เนาะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะพฤติกรรมไม่ดีเองอะไรแบบนี้มากกว่าทั้งนี้จริงเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะที่เขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเป็นข้อบกพร่องของเขาเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มออทิสติกนั่นเองเนาะก็เลยอธิบายให้เข้าใจกันครับว่าด้วยความที่ว่าคนกลุ่มนี้อาการมีน้อยจริงๆเนาะบางครั้งเนี่ยคนก็เลยแบบมองไม่ออกแล้วก็ตีความว่าเขาเป็นคนปกติทั่วไปมากกว่านะแล้วก็ใช้มาตรฐานของคนทั่วไปมาตัดสินเขาแบบนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่โอเคนะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เราก็ทำคลิปนี้กันเพื่อจะได้มีข้อมูลกันเนาะว่าคนกลุ่มนี้อาการเขาเป็นอย่างไรแล้วก็คือคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องอธิบายแบบนี้ครับว่าเกณฑ์ปกติทั่วไปเนี่ยก็คือ IQ ดีถึงสูงเนาะลักษณะของคนกลุ่มนี้จะเป็นแบบนี้คือ IQ ดีถึงสูงซึ่งมันก็เลยทำให้คนกลุ่มนี้บางมุมเนี่ยก็ดูปกตินะแต่บางมุมเนี่ยก็ดูไม่ปกติก็เลยไม่รู้ว่าเขาปกติไหมนะมันก็เลยอยู่ในภาวะที่ก้ำกึ่งกับคนทั่วไปว่าจะปกติมันก็ดูแปลกๆอะแต่ว่าจะบอกว่ามันไม่ปกติมันก็ไม่ใช่อะมันก็ดูปกตินะมันก็ดูไม่เหมือนกับคนที่แบบมีปัญหาจริงๆเลยหรือว่าเป็นเด็กพิเศษจริงๆเลยอะไรแบบนี้ด้วยภาวะของคนกลุ่มนี้มีอาการแค่เล็กน้อยไงแล้ว IQ ดีเนาะคือสติปัญญาดีแบบนี้มันก็เลยทำให้ดูยากเหมือนกันครับนะก็ทำให้เขาอยู่ภาวะที่แบบก้ำกึ่งอะว่าแบบดูบางมุมก็ปกติบางมุมก็ไม่ปกติอะไรแบบนี้ได้ก็เลยทำให้คนหลายๆคนเนี่ยตัดสินพลาดได้นะคือต้องบอกอย่างนี้ครับบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าพัฒนาการของเราเนี่ยมีทั้งหมด4ด้านด้วยกันก็คือด้านร่างกายสังคมอารมณ์สติปัญญาเนาะคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีพัฒนาการด้านอื่นๆนะอาจจะปกติสมวัยหรือว่าเหมือนกับคนทั่วไปตามวัยนะเช่นด้านร่างกายนะครับจะตามวัยหรือว่าด้านสติปัญญาก็อาจจะตามวัยได้นะครับนะแต่ด้านสังคมเนี่ยเขาจะล่าช้ากว่าวัยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้บางมุมเนี่ยถ้าเรามองด้านสติปัญญานะครับก็อาจจะดูปกติเหมือนคนทั่วไปนี่อะไรแบบนี้แต่ถ้าเรามองด้านเกี่ยวกับสังคมมันก็แปลกๆนะคนนี้ อะไรแบบนี้ใช่ไหมเพราะด้วยความที่ว่าเขาดีเลย์ล่าช้ากว่าวัยในเรื่องของสังคม
มันก็เลยทำให้แบบดูแปลกๆอะไรแบบนี้ได้นะครับนะก็เลยอธิบายให้เข้าใจกันนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยด้วยภาวะที่มันดูก้ำกึ่งแบบนี้ก็เลยทำให้คนเนี่ยตัดสินใจยากว่าสรุปคนคนนี้เป็นอะไรนะถ้าไม่มีข้อมูลพอนะวันนี้เราเลยจะมาทำข้อมูลกันครับเพื่อจะทำให้ทุกคนในสังคมเนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับคนกลุ่มนี้มากขึ้นเนาะโดยที่ได้บอกไปแล้วว่ากลุ่มอาการออทิสติกเนี่ยเป็นอย่างไรเนาะผมได้พูดต้นคลิปไปแล้วหลังจากนี้ผมจะมาพูดกันครับว่าด้วยความผิดปกติของกลุ่มออทิสติกเนี่ยมันเลยทำให้เขาเนี่ยมีอาการอย่างไรบ้างถ้าหากว่าคนทั่วไปเนี่ยไม่เข้าใจและตัดสินด้วยเกณฑ์ของคนปกติทั่วไปครับและนี่คือความผิดปกติที่คนส่วนใหญ่มักจะตีตราว่าคนที่เป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยนั้นมักจะเป็นคนที่มีนิสัยตรงแบดขวานผ่าซ่าไม่เข้าใจมารยาทกาลเทศะดูไร้มารยาทไร้กาลเทศะไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ทางสังคมดูมึนๆกวนๆวาจาไม่สุภาพไม่เข้าใจมุกขำหรือว่ามุกตลกการประชดประชันหรือว่าความหมายแฝงความหมายซ้อนเป็นคนที่เข้าใจอะไรแต่ตรงๆเป็นคนที่ดูซื่อๆอาจจะถูกกลั่นแกล้งได้ง่ายไม่ทันคนดูเป็นนักทฤษฎีหรือบางคนมีหลักการมากดูเห็นแก่ตัวอีโก้สูงดูเอาแต่ใจไม่เข้าใจความเป็นส่วนตัวระหว่างบุคคลเลยทำให้คนกลุ่มนี้ดูเป็นคนล้ำเส้นของคนอื่นชอบยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นรอคอยและควบคุมอารมณ์ได้ไม่ดีเป็นต้นและหากว่าเราใช้เกณฑ์ของคนปกติทั่วไปมาตัดสินเขาเราก็จะตีความได้ว่าเขาเป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนที่ไร้วุฒิภาวะไร้มารยาทพ่อแม่ไม่สั่งสอนไม่มีเพื่อนคบหาเพราะนิสัยไม่ดีคุยไม่รู้เรื่องคุยแต่เรื่องที่ตัวเองสนใจเป็นคนเอาแต่ใจนิสัยเห็นแก่ตัวไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่นเอาแต่เรื่องของตัวเองนิสัยกวนๆหาเรื่องคนไปทั่วงุ่มง่ามเป็นคนเก็บความลับไม่เป็นดูคล้ายๆกับคนโรคจิตดูน่ากลัวและไม่ปลอดภัยได้เอาแต่ทำตามคำสั่งเพราะตัดสินใจเฉพาะหน้าเองไม่เป็นต้นอย่างไรก็แล้วแต่เนาะตามที่ผมได้พูดไปว่าถ้าหากว่าเราใช้บรรทัดฐานของคนทั่วไปมาตัดสินเขาก็จะมีอาการอย่างที่ผมได้พูดไปครับนะคนก็อาจจะใช้วิธีนี้แล้วก็มองเขาแบบที่ไม่ควรจะเป็นเนาะว่าเขาเป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยที่เราดูแล้วเนี่ยเขาดูไร้มารยาทไร้กาลเทศะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นความปกติของเขาที่เขาเนี่ยไม่รู้ตัวแล้วก็เขาเนี่ยเป็นความบกพร่องจริงๆโดยที่แบบเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจสิ่งนั้นได้จริงว่าง่ายๆก็คือเขาไม่ได้ตั้งใจทำนะแต่ว่าเขาทำลงไปเพราะเขาไม่รู้ตัวหรือว่าเขาอาจจะแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยหรือว่าไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยนะครับคือทำผิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนาะนั่นแหละก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากบอกไว้ครับนะว่าจริงๆแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นแล้วก็เขาแบบไม่ได้แบบตั้งใจทำอะไรผิดพลาดแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราอาจจะมีข้อมูลไม่เพียงพอถ้าหากว่าเราใช้มาตรบรรทัดของคนทั่วไปมาตัดสินเขามันก็จะเป็นแบบนี้ครับมันก็จะไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่เนาะมันก็จะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคนแบบนั้นไปและสุดท้ายเมื่อคุณตัดสินเขาเป็นคนแบบนั้นไปก็แน่นอนครับปัญหาเรื่องของการตีตาการแบ่งแยกการมองว่าเขาเป็นคนไม่ดีการลดคุณค่าในตัวเขาหรือการแกล้งการกลั่นแกล้งการบูลลี่ก็จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะมาสื่อครับว่าอ๋อแท้จริงแล้วคนกลุ่มนี้อาการเป็นอย่างไรแท้จริงแล้วคนกลุ่มนี้ถ้ามองกันคร่าวๆง่ายๆเขามีลักษณะอย่างไรเนาะเพราะด้วยความที่ว่าอาการเป็นน้อยจริงมันจึงแอบแฝงอยู่ในแทบทุกสังคมครับนะแท้จริงแล้วเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยเราอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวแต่ความเป็นจริงเนี่ยไม่ไกลตัวครับนะคือแอบแฝงกันแทบอยู่ในทุกสังคมหรือว่าในห้องเรียนนะครับในตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่จะมีคนกลุ่มนี้แอบแฝงอยู่เพราะเขาเป็นน้อยไงการคัดกรองก็เลยน้อยตามลงไปเนาะแล้วก็ดูใกล้เคียงคนปกติด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้ยากเหมือนกันอะไรแบบนี้ในการที่จะตรวจเช็คว่าเขาเป็นคนกลุ่มนี้แล้วก็ในการที่จะพาพบแพทย์เพื่อที่จะ diagnose หรือว่าในการที่จะวินิจฉัยว่าเขาเป็นคนกลุ่มนี้ครับนะทีนี้เรามาพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งกันครับก็คือกลุ่มอาการ Asperger syndrome และกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยต่างกันอย่างไรนะคืออย่างนี้ผมต้องพูดอย่างนี้กันก่อนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นจริงเนี่ยก็คือปัจจุบันนี้แทบจะเป็นกลุ่มเดียวกันเลยนะแต่ว่ามันต่างกันนิดนึงตรงที่ว่ามันเป็นเกณฑ์วินิจฉัยเก่ากับเกณฑ์วินิจฉัยใหม่ครับนะตามเกณฑ์วินิจฉัยเก่าหรือว่า DSM-4 เนี่ยเขาได้ระบุว่ากลุ่มอาการกลุ่มก้อนออทิสติกเนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมด5กลุ่มด้วยกันนะAsperger syndrome กับ Autistic จะแยกออกจากกันโดยที่เขาอธิบายเข้าใจง่ายๆก็คือ Asperger syndrome เนี่ยเป็นกลุ่มที่ IQ ดีนะปกติถึงสูงในขณะที่ Autistic เนี่ยอาจจะ IQ ต่ำได้แล้วก็ Asperger syndrome เนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของความไม่ยืดหยุ่นกับทักษะสังคมแต่เรื่องของการสื่อสารเนี่ยค่อนข้างจะดีแต่ Autistic เนี่ยจะตกทั้ง3ด้านได้อะไรแบบนี้นะนี่คือความต่างหรือถ้าอธิบายให้เห็นภาพเข้าใจง่ายๆก็คือ Asperger syndrome อาจจะเป็นสีเทาๆในขณะที่คนปกติเป็นสีขาว Autistic เป็นสีดำนะอันนี้อธิบายให้เห็นภาพเข้าใจง่ายๆแต่ในปัจจุบันนี้เกณฑ์วินิจฉัยใหม่เนี่ยหรือที่เราเรียกว่า DSM-5 เนี่ยเขาได้เอากลุ่มอาการ Asperger syndrome เนี่ยออกไปแล้วนะครับและยุบรวมให้กลายเป็นกลุ่ม ASD หรือว่า Autism Spectrum Disorder เขายุบรวมเป็นกลุ่มนี้กันไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันก็เลยทำให้กลุ่ม Asperger syndrome เนี่ยโดยนิยามของมันเนี่ยมันจึงไปตรงกับกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยพอดีนะเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยจึงอธิบายให้เข้าใจง่ายๆได้ว่าด้วยเกณฑ์วินิจฉัยใหม่ DSM-5 เนี่ยเขาแบ่งออทิสติกความรุนแรงออกเป็นทั้งหมด3ระดับใช่ไหมซึ่งลักษณะของ Asperger syndrome ตามเกณฑ์วินิจฉัยเก่าเนี่ยมันไปตรงกับกลุ่มอาการ mild autism พอดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงอธิบายได้ครับว่าในปัจจุบันเนี้ย Asperger syndrome ก็คือ mild autism หรือว่ากลุ่มอาการออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยในปัจจุบันนี่แหละด้วยเกณฑ์วินิจฉัยใหม่นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แทนเนาะก็เลยสรุปกันให้เข้าใจง่ายๆครับว่าจริงๆก็คือกลุ่มอาการเดียวกันแหละคือกลุ่มออทิสติกที่เป็นสเปกตรัมนะเพราะว่าเขามองว่าปัจจุบันนี้เขามองว่าออทิสติกเป็นสเปกตรัมที่แต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็เลยอธิบายให้เข้าใจกันในท้ายคลิปครับว่าอ๋อสองกลุ่มนี้จริงๆต่างกันอย่างไรซึ่งจริงๆในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นสเปกตรัมเดียวกันแหละก็คือเป็นกลุ่มอาการที่เป็นเล็กน้อยเหมือนกันแหละครับนะนี่คือแนวคิดดีๆจากพี่สุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ